แทมโพรีริกะไปนานจังเลยเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่านะทำไมยังไม่มาอีกก็ไม่รู้สินั่นน่ะสิฉันก็ชักเป็นห่วงแล้วเนี่ยโทรศัพท์ตามดีไหมฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละแต่ว่าก็รออีกสัก5 นาทีก็แล้วกันนะเผื่อว่ายายริกะแวะซื้อของหลายอย่างรายเนี้ยขอแค่ได้ออกไปข้างนอกแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อโน่นซื้อนี่ไม่มีหยุดล่ะก็ได้งั้นเดี๋ยวฉันอะเล่นโน้ตบุ๊กรอนะแหมหิวแล้วด้วยเนี่ยเมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้นั่นน่ะสิโหรอตั้งนานแล้วเนี่ยปล่อยยายริกะไปทีไรอย่างนี้ทุกทีเราอะจะต้องไปด้วยนะทีหลังอะจะได้มาเร็วๆโอ๊ยหนักจังเลยมาแล้วพวกเธออย่าเพิ่งบ่นไปช่วยฉันขนของเร็ววางอยู่หน้าบ้านฉันเอามาไม่ไหวเนี่ยตะกร้าผ้าที่ฉันน่ะส่งซักตะกร้าเบ้อเร่อเลยอะโอ้โหริกะเธอซักผ้าเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเต็มตะกร้าไปหมดเลยอะใช่สิก็อาทิตย์ที่แล้วอะฉันน่ะสอบอ่านหนังสือไม่ทันน่ะฉันก็เลยไม่ได้ซักผ้าเลยซักมือไม่ไหวก็เลยต้องไปจ้างร้านว่าแต่พวกเธอนี่ฉันเดินผ่านมานะเห็นข้างบ้านเขาจัดกระเป๋าไปเที่ยวกันแหละพวกเราอ่ะปิดเทอมแล้วนะน่าจะหาโอกาสไปเที่ยวกันบ้างจริงด้วยนะจริงด้วยฉันก็อยากจะไปเที่ยวเหมือนกันเราไปที่ไหนดีล่ะนาตาลีหรือลิกาเดี๋ยวฉันคิดก่อนนะเราไปภูเขาดีไหมไปเขาใหญ่กางเต็นท์ไงริกาดีไหมกางเต็นท์เหรอโอ้ยไม่เอาหรอกนี่มันหน้าฝนนะเดี๋ยวก็เวลาร้อนก็ร้อนมากแล้วก็เกิดฝนตกขึ้นมาเราก็ยุ่งอีกอ่ะไปที่อื่นดีกว่าไปไหนล่ะไปภาคเหนือดีไหมโอ้ยเทมโบรีไปภาคเหนือน่ะนั่งรถตั้ง7-8 ชั่วโมงนะจากกรุงเทพอ่ะไม่ไหวล่ะไปใกล้ๆนี้ดีกว่าไปไหนล่ะทะเลดีไหมทะเลไงที่พัทยาก็ได้ใกล้ดีจริงด้วยนะจริงด้วยไปพัทยาเราอะไม่ได้ไปเที่ยวทะเลด้วยกันนานแล้วนะนี่ก็สอบเสร็จแล้วปิดเทอมแล้วหากิจกรรมทำร่วมกันดีกว่าดีเลยงั้นเรามาเลือกชุดว่ายน้ำกันนะคิดไม่ออกเลยว่าจะเลือกชุดไหนเนี่ยดูในแคตตาล็อกกันแล้วกันนะโอ๊ยได้เดี๋ยวฉันจะเปิดในโน้ตบุ๊กดูนะเผื่อจะมีตัวไหนสวยๆเราจะได้สั่งโอเคเลยว่าแต่ถ้าสั่งในอินเทอร์เน็ตน่ะกว่าจะได้มาก็ตั้งหลายวันนะฉันว่าเราอะไปช้อปปิ้งกันดีกว่าจริงด้วยสิกว่าจะได้อะก็ต้อง 3-5 วันแล้วว่าแต่เราจะไปทะเลกันวันไหนดีล่ะวันเสาร์นี้เป็นไงโอเคเลยมีเวลาไปเลือกชุดว่ายน้ำฉันนะจะเลือกสีชมพูล่ะฉันชอบพวกเธออย่าแย่งนะไม่แย่งหรอกจ้ะเพราะฉันชอบสีดำทำให้เราผอมลงถ้าอย่างนั้นฉันจะใส่สีเขียวก็แล้วกันนะนี่แต่ไม่รู้ว่าจะชอบแบบไหนอ่ะให้เพื่อนๆช่วยเลือกดีไหมโอเคเลยเพื่อนๆจ๋าลิกาน่ะจะเอารูปไปใส่ในท้ายคลิปนะช่วยเลือกชุดว่ายน้ำให้เทมโพรีนาตาลีแล้วก็ลิกาหน่อยนะว่าวันเสาร์นี้เราจะใส่ชุดว่ายน้ำชุดไหนดีจ้ะเลือกเสร็จแล้วอ่ะคอมเมนต์บอกด้านล่างเลยนะเร็วๆนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะไม่ทันเสาร์นี้ขอบคุณล่วงหน้าจ้ะใช่เลือกให้หน่อยนะเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้พวกเรา3 สาวด้วยนะแล้ววันเสาร์นี้พวกเราจะพาไปเที่ยวทะเลกันละจ้าวันนี้บ๊ายบายก่อนนะเราไปเลือกชุดว่ายน้ำกันก่อนดีกว่า